จังหวัดนครราชสีมาสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดนครราชสีมาหน่วยงานมาร่วมด้วยในครั้งนี้นะครับแล้วก็หน่วยงานอื่นนะครับกกต.ก็นำที่แยกนองฤทธิ์เข้าถนนอัสดางไปเลี้ยวขวาที่ถนนประจักษ์ผ่านหลักเมืองนะครับมาเข้าสู่ประกาศให้พี่น้องประชาชนออกไปใช้สิทธิ์ในการเลือกสมาชิกวุฒิสภาให้มากที่สุดในประเทศไทยนะครับให้มากกว่าปี 2551 นะครับโดยมีสโลแกนนะครับดิฉันนางกรแก้วแบบกลางผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกระบบและการคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมรณรงค์ประชาสัมพันธ์การเลือกตั้งสมาชิกสภาพุทธศักราช 2557 ในวันอาทิตย์ที่ 30 มีนาคมพร้อมเพรียงกันอีกทั้งเพื่อส่งเสริมให้ผู้ที่มีสิทธิเลือกตั้งได้ตระหนักถึงผลเสียของการซื้อสิทธิ์และขายเสียงสำนักงานกศน.จังหวัดนครราชสีมาวุฒิสภาพ.ศ. 2557 ขึ้นช่วงโค้งสุดท้ายของการเลือกตั้งสีมาและมาสิ้นสุดที่ลานอนุสาวรีย์เท้าสุรนารีโดยมีคณะครูนักศึกษากศน.และภาคีเครือข่ายกกต.ทุกภาคส่วนจำนวน 1,000 คนเข้าร่วมกิจกรรมรณรงค์ประชาสัมพันธ์การเลือกตั้งโดยได้รับความอนุเคราะห์สถานที่จากเทศบาลนครราชสีมาและรถตำรวจพร้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรจากสถานีตำรวจภูธรเมืองนครราชสีมาเพื่ออำนวยความสะดวกในการจัดกิจกรรมรณรงค์ประชาสัมพันธ์สื่อมวลชนทุกแขนงร่วมทำข่าวและประชาสัมพันธ์รวมทั้งได้รับเกียรติจากประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดนครราชสีมาผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมานายกเทศมนตรีนครราชสีมาและได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานต่างๆทั้งภาครัฐและเอกชนในการเข้าร่วมการรณรงค์ในครั้งนี้บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วดิฉันขอเรียนเชิญปลัดจังหวัดนครราชสีมาได้เป็นประธานเปิดกิจกรรมรณรงค์ประชาสัมพันธ์การเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาพ.ศ. 2557 และปล่อยขบวนเดินรณรงค์ประชาสัมพันธ์การเลือกตั้งขอเรียนเชิญค่ะการเลือกตั้งประจำจังหวัดนครราชสีมาท่านผู้แทนผู้ว่าการตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมาท่านรองปลัดเทศบาลนครราชสีมาท่านผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองนครราชสีมาพี่น้องสื่อมวลชนคณะครูนักศึกษากศน.ผู้ร่วมกิจกรรมท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับผมนายประภาสรักษาทรัพย์ปลัดจังหวัดนครราชสีมารู้สึกเป็นเกียรติและยินดีอย่างยิ่งครับที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมรณรงค์ประชาสัมพันธ์การเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาปีพ.ศ. 2557 ซึ่งทางสำนักงานกศน.จังหวัดนครราชสีมาและกศน.อำเภอเมืองนครราชสีมาร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งจังหวัดนครราชสีมาได้จัดกิจกรรมขึ้นในวันนี้ผมขอแสดงความชื่นชมกับท่านผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดนครราชสีมาท่านประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดนครราชสีมาผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองนครราชสีมาคณะครูนักศึกษากศน.ผู้ร่วมกิจกรรมทุกท่านที่ได้จัดกิจกรรมดีๆขึ้นในวันนี้เป็นที่ทราบโดยทั่วกันว่าสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งได้กำหนดวันเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาปีพ.ศ. 2557 ขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 30 มีนาคม 2557 ซึ่งขณะนี้ก็เหลืออีกเพียง 2 วันเท่านั้นก็จะถึงวันเลือกตั้งแล้วตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยได้กำหนดหน้าที่ของปวงชนชาวไทยว่าบุคคลมีหน้าที่ไปใช้สิทธิเลือกตั้งบุคคลซึ่งไปใช้สิทธิ์หรือไม่ไปใช้สิทธิ์โดยไม่แจ้งเหตุอันสมควรก็จะทำให้ไม่อาจไปใช้สิทธิ์เสียสิทธิ์ตามที่กฎหมายกำหนดไว้ดังนั้นการจัดกิจกรรมรณรงค์ประชาสัมพันธ์การเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาในครั้งนี้จึงนับว่าเป็นกิจกรรมที่ดียิ่งที่จะพัฒนาส่งเสริมให้การปกครองในระบอบประชาธิปไตยมีความเจริญก้าวหน้า
ตลอดจนการออกเสียงประชามติเป็นไปด้วยความสุจริตและเที่ยงธรรมทั้งยังส่งเสริมให้ผู้มีสิทธิเลือกตั้งได้ตระหนักถึงผลเสียของการซื้อสิทธิ์ขายเสียงซึ่งผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่ากิจกรรมรณรงค์ประชาสัมพันธ์การเลือกตั้งในครั้งนี้จะสามารถกระตุ้นให้พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดนครราชสีมาได้ออกไปทำหน้าที่ของคนไทยแล้วก็ได้ไปใช้สิทธิเลือกตั้งเลือกผู้ที่สมควรและเป็นบุคคลที่มีคุณงามความดีเข้าไปอยู่ในสภาท้ายที่สุดนี้ผมขออวยพรให้การจัดกิจกรรมในครั้งนี้สำเร็จรุ่ล่วงตามวัตถุประสงค์ทุกประการและขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยเฉพาะดวงวิญญาณทิพย์ของท่านท้าวสุรนารีได้โปรดมาปกปักรักษาคุ้มครองประทานพรให้กับทุกท่านที่ได้ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ตลอดจนผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับได้มีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดจงประสบความสำเร็จตามปรารถนาวันนี้ได้เวลาอันเหมาะสมแล้วผมขอเปิดกิจกรรมประชาสัมพันธ์การเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาพ.ศ. 2557 ณ บัดนี้ขอบคุณครับซึ่งจะเริ่มจากด้านหน้าย่าโมนะครับขอให้แถวจิมมิโทนะครับทยอยเดินไปเลยครับเดินตามท่านประธานนะครับ ไปต่อรถประชาสัมพันธ์คันที่1เลยนะครับไปเส้นทางตามเส้นทางเลยนะครับเส้นทางที่1นะครับไปถนนหลังจากนั้นก็จะเป็นการเดินเส้นทางที่2นะครับเราจะมีรถประชาสัมพันธ์ของคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดนครราชสีมานะครับแล้วก็ของอาจารย์วาทิตตั้งภูมิ ใกล้จะถึงวันสำคัญของพวกเราชาวไทยอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับนั่นก็คือวันที่เราได้ออกไปเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาหรือสวในวันที่ 30 มีนาคมนี้เมื่อถึงจะมีการเลือกตั้งสสกันไปแล้วแต่รัฐสภาที่สมบูรณ์จะต้องมีทั้งสภาผู้แทนราษฎรหรือสสและวุฒิสภาหรือสวครับดังนั้นประชาธิปไตยจะเดินหน้าต่อไปออกมาช่วยกันเลือกคนดีมีคุณภาพไปตรวจสอบกรอบการเมืองไปเลือกตั้งสวกันนะครับใกล้จะถึงวันสำคัญของพวกเราชาวไทยอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับนั่นก็คือวันที่เราได้ออกไปเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาหรือสวในวันที่30เดือนให้ครบถ้วนในการไปเลือกสวมาทำหน้าที่แทนพวกเราในการชุมนุมและกองดอกไม้ที่ทำให้มากมายตู้เย็น1ประตูเริ่มต้นเพียง 4,880 บาทที่เฉพาะไทย5,800 บาทวัดสุราโบเอสำนักงานใหญ่จากด้วยกรมการไทยโพธิรันทุนประกันสูงสุด100,000 บาทเห็นไหมนี่ชาวไทยใช้สิทธิ์ตั้งแต่วันที่ 30 มีนาคมสิ้นด้วยความเรียบร้อยดีขอบคุณทางตำรวจนะครับสถานีตำรวจอำเภอเมืองนครราชสีมานะครับท่านผู้กำกับนะครับแล้วก็ตำรวจทุกนายนะครับที่มาอำนวยความสะดวกขอบคุณสื่อสารมวลชนทุกท่านที่ได้มานำเสนอข่าวในวันนี้นะครับรวมทั้งเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องทุกท่านนะครับที่มาช่วยผลักดันให้งานในวันนี้สำเร็จรุ่งด้วยดีขอบคุณด้วยความจริงใจและก็ของดใช้เครื่องเสียงช่วงนี้ครับถ่ายพี่แล้วเนาะครับขอเด้อกรองกฎหมายที่ถูกเสนอมาจากสสซึ่งสวนั้นแบ่งออกเป็น2ประเภทคือสวที่มาจากการสรรหารวม73คนโดยคณะกรรมการสรรหาและมาจากการเลือกตั้งของประชาชนทั่วประเทศจังหวัดละ1คนอีก77คนรวมเป็น1
เลยใช่ไหมเดี๋ยวใกล้จะเป็นไส้แบบชวน 30นะคะจะเข้าถึงหาดาวเดียว